ถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างคะกังหันลมทุ่งดอกทิวลิปหรือว่านึกถึงอะไรกันบ้างเอ่ยยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะและรอบนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวและใช้ชีวิตอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ประมาณ1 เดือนเต็มเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับประเทศเนเธอร์แลนด์กันก่อนเลยค่ะเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางยุโรปตะวันตกประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเป็นชาวดัชสำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวที่นี่หรือประเทศอื่นๆในแถบยุโรปต้องมีวีซ่าเชงเก้นนะคะพูดถึงวีซ่าเชงเก้นนะคะเราแนะนำให้ยื่นขอไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนวันเดินทางน่าจะปลอดภัยสุดยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำรีวิวยื่นขอวีซ่าเชงเก้นของประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยตนเองไว้ให้นะคะเอาละค่ะเรามาทำความรู้จักกับประเทศเนเธอร์แลนด์กันต่อนะคะอย่างแรกเลยมีหลายคนเข้าใจว่าฮอลแลนด์เป็นชื่อเก่าของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะความเข้าใจเนี่ยคือไม่ถูกต้องค่ะจริงๆแล้วฮอลแลนด์เป็นชื่อของพื้นที่ของ2 จังหวัดที่เป็นส่วนหนึ่งของเนเธอร์แลนด์นั่นก็คือฮอลแลนด์เหนือและก็ฮอลแลนด์ใต้ซึ่งในอดีตพื้นที่ที่เรียกว่าฮอลแลนด์นี้เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศมากที่สุดเลยทำให้ถูกเข้าใจว่าเป็นชื่อของประเทศไปโดยปริยายค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วฮอลแลนด์เป็นเพียงพื้นที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีทำเลที่ตั้งอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของยุโรป1 ใน 4ของพื้นที่ของประเทศอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลรวมถึงสนามบินชิปโพด้วยค่ะนั่นก็เป็นที่มาที่ไปของประเทศแห่งนี้ว่าทำไมถึงชื่อเนเธอร์แลนด์โดยคำว่าเนเธอร์แลนด์มาจากคำว่าเนเธอร์ที่แปลว่าข้างใต้และแลนด์ที่แปลว่าแผ่นดินดังนั้นความหมายของชื่อเนเธอร์แลนด์จึงหมายถึงดินแดนที่อยู่ข้างใต้นั่นก็หมายถึงว่าเป็นดินแดนที่อยู่ใต้น้ำนั่นเองค่ะเนื่องด้วยจากที่เนเธอร์แลนด์ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลจึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งแต่ปัญหานี้ก็ถูกแก้ไขได้ด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ากังหันลมค่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวในหมู่บ้านกังหันลมด้วยค่ะทุกคนคงได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมกังหันลมถึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ถ้าเวียดนามขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศแห่งมอเตอร์ไซค์เนเธอร์แลนด์ก็เป็นประเทศแห่งจักรยานค่ะโดยเนเธอร์แลนด์มีจักรยานมากกว่า 22 ล้านคันแต่มีประชากรในประเทศเพียง 17 ล้านคนเท่ากับว่าบางครัวเรือนประชากร1 คนจะครอบครองจักรยานถึง2 คันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่แปลกค่ะเพราะที่นี่ไม่ว่าจะไปเมืองไหนก็เห็นคนปั่นจักรยานทุกที่เลยโดยเฉพาะในเมืองยูเทรกต์กับอัมสเตอร์ดัมอีกอย่างหนึ่งนะคะรัฐบาลเขาก็ส่งเสริมให้คนปั่นจักรยานเป็นหลักด้วยค่ะเห็นได้จากการจัดระเบียบบนท้องถนนนะคะจะมีเลนสำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะแบ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนอย่างปลอดภัยค่ะคนที่นี่เขามีระเบียบมีวินัยดีมากเลยค่ะทุกคนเราแอบประทับใจมากๆเลยค่ะในเรื่องนี้ส่วนตัวแล้วนะคะหลังจากที่เราอยู่ที่นี่มาได้สักพักหนึ่งเนาะเราก็จะมีสิ่งที่ทั้งชอบและไม่ชอบอะค่ะสำหรับที่นี่ในเรื่องของความมีระเบียบวินัยอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบตัวเราอะโตมาแบบไทยๆเนาะคือบางทีก็แอบรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่เนี่ยมันแอบตึงเครียดเกินไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามที่จะปรับตัวอยู่นะคะเอาจริงๆก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะสบายมากๆเราบอกได้เลยนะคะ1 เดือนที่เราอยู่ที่เนี่ยนิสัยในเรื่องของความมีวินัยเราถือว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เงินอย่างคุ้มค่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะตลาดหุ้นแห่งแรกของโลกถูกคิดค้นโดยสภานิติบัญญัติและนักธุรกิจชาวดัชในปีคศ1602โดยใช้เป็นวิธีการระดมทุนให้กับบริษัท Dutch East India และการเดินทางเพื่อการค้าจากเนเธอร์แลนด์และในปีเดียวกันนั้นตลาดหลักทรัพย์ในกรุงอัมสเตอร์ดัมก็ได้ถูกสร้างขึ้นนอกจากนี้นะคะพวกเทปคาสเซ็ต CD DVD และบูเรก็ถูกคิดค้นในเนเธอร์แลนด์เหมือนกันค่ะโดยถูกคิดค้นจากบริษัทเทคโนโลยีที่มีชื่อว่าฟิลิปคุณไหมคะทุกคนไม่เพียงเท่านี้นะคะนอกจากชาวดัชจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเทคโนโลยีและ Financial แล้วเรื่องของการเกษตรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จของชาวดัชอีกเช่นกันเนเธอร์แลนด์จึงได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกแม้จะเป็นเพียงประเทศเล็กๆแต่ก็เป็นประเทศที่มีการส่งออกสินค้าการเกษตรเป็นอันดับ2ของโลกมีบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์กลางการขนส่งของยุโรปจนได้รับฉายาว่าเป็นดินแดนแห่งเกษตรโรงเรือนและอาหารของคนทั้งโลกประเทศเนเธอร์แลนด์ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เกษตรกรเป็นคนรวยอาชีพเกษตรกรในประเทศเนเธอร์แลนด์ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ดีโดย 20% ของผู้ที่ถือทรัพย์สินมากกว่า34 ล้านบาทมาจากภาคการเกษตรค่ะพอเรามาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่าคนในประเทศนี้ทำไมมันถึงฉลาดกันจังและนี่ก็คือที่มาที่ไปของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะเอาละค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เราก็ได้รู้จักประเทศเนเธอร์แลนด์มากขึ้นแล้ว ได้เวลาที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำ3สถานที่ in mind ของเราที่ไม่ใช่อัมสเตอร์ดัมนะคะที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวเมื่อได้มาเนเธอร์แลนด์ค่ะป้าค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า3สถานที่เนี่ยคือที่ไหนกันบ้าง นอกเหนือจากเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะ ที่แรกเลยที่เราอยากแนะนำให้มาก็คือคิดฮอนวิลเลจนั่นเองค่ะคิดฮอนวิลเลจเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมมากตั้งอยู่ในเมืองโอเฟอร์ไลเซอร์ห่างจากอัมสเตอร์ดัมประมาณ110กิโลเมตรซึ่งจะอยู่ระหว่างเมืองสวอลเลอร์กับสตีนวิกที่นี่เป็นหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่จริงนะคะโดยที่นี่ได้รับฉายาว่าเป็นหมู่บ้านไร้ถนนหลายๆคนจะเปรียบที่นี่เป็นเวนิสของเนเธอร์แลนด์แต่ในความเป็นจริงนะคะทุกคนมันก็มีถนนนะคะแต่มันจะเป็นถนนเล็กๆสำหรับเอาไว้ให้คนในหมู่บ้านปั่นจักรยานกันค่ะการเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากเลยค่ะเราสามารถเดินทางด้วย High Speed Train รถไฟความเร็วสูงโดยขึ้นจากสถานีอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลผ่านเมืองสวอลเลอร์มาลงที่สถานีสตีนวิกจะใช้เวลา1ชั่วโมง50นาทีโดยประมาณค่ะจากนั้นก็ต่อรถบัสสาย70ไปลงที่ป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านค่ะค่าโดยสารรวมๆแล้วก็ประมาณไม่เกิน30ยูโรต่อเที่ยวค่ะไปกลับไม่เกิน60ยูโรต่อคนหรือใครอยากจะขับรถไปเองก็ได้นะคะเดินทางด้วยรถยนต์ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีตรงทางเข้าหมู่บ้านเขามีที่จอดรถให้ฟรีค่ะเสน่ห์ของที่นี่ก็คือความเงียบสงบค่ะบรรยากาศของที่นี่คือมีความน่ารักอบอุ่นและก็โรแมนติกเอามากๆเลยค่ะเหมาะกับการมาสวีทกับแฟนเป็นอย่างมากหมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็เต็มไปด้วยคูคลองเล็กๆทั่วหมู่บ้านคนในหมู่บ้านจะเดินทางสัญจรด้วยเรือเป็นหลักนะคะเลยทำให้หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่มีเส้นทางสัญจรด้วยรถยนต์เลยค่ะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบ้านทุกๆหลังเขาจะมีเรือเป็นพาหนะประจำบ้านนั่นเองค่ะสำหรับชีวิตคนเมืองที่ทำงานอยู่หน้าคอมแบบเราทุกวันนะคะการได้แวะมาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้คือสวรรค์เลยค่ะเหมือนมันได้มาพักผ่อนจริงๆอะค่ะทุกคนรู้สึกแบบสบายใจมากแม้ว่าตะกี้ลูกค้าเพิ่งโทรมาบอกให้แก้งานก็ตามค่ะแต่ก็ไม่ทำให้ความสุขของฉันลดลงแต่อย่างใดเลยคือแบบฟินเวอร์รอบๆบริเวณหมู่บ้านก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดมากๆดอกไม้บานเต็มสะพรั่งตลอดเส้นทางเดินที่เราชอบมากๆเลยก็คือตัวบ้านค่ะมันจะถูกออกแบบให้เหมือนเป็นกระท่อมเล็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะแต่มันไม่ใช่เหมือนกระท่อมที่เมืองไทยนะคะทุกคนกระท่อมที่นี่คือมีความแข็งแรงมากๆอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยค่ะเหตุผลที่เราชอบนะคะตัวบ้านแต่ละหลังเขาก็จะมีดีไซน์ที่ยูนิคแต่ละหลังก็จะมีความเป็นตัวเองแสดงถึงตัวตนของแต่ละหลังได้อย่างชัดเจนเราชอบอะไรแบบนี้อะค่ะเราว่ามันมีเสน่ห์แต่ในขณะเดียวกันพอมันมาอยู่รวมๆกันมันก็ดูไม่ได้แตกแยกนะคะมีความกลมกลืนกันมองรวมๆกันแล้วก็ดูแบบน่ารักมากๆมีเสน่ห์ค่ะแบบสวยงามและดูอบอุ่นมันสามารถทำให้เรารู้สึกแบบเข้าใจถึงคำว่าบ้านได้อย่างถ่องแท้แบบ this is home ค่ะให้ feeling แบบอะไรแบบเนี้ยบอกไม่ถูกอะค่ะทุกคนแต่บอกได้เลยว่ามีความสุขมากๆเลยแบบสุขแบบจนล้นจริงๆค่ะดีใจที่ได้มาฟังดูสิคะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะทุกคนเราได้ยินเสียงนกคุยกันตลอดเส้นทางที่เดินเล่นเลยค่ะหมู่บ้านแห่งนี้รายล้อมไปด้วยธรรมชาติผู้คนในหมู่บ้านก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเป็นสถานที่ที่หาความสงบได้แบบจริงๆใครที่เป็นสายเที่ยวแบบธรรมชาติเราบอกเลยว่าต้องชอบแน่ๆค่ะขนาดเราไม่ใช่สายธรรมชาติยังชอบมากๆเลยในหมู่บ้านจะมีสะพานไม้เล็กๆอยู่ที่ประมาณ180สะพานนะคะเอาไว้เชื่อมต่อบ้านเรือนเข้าหากันตามคูคลองนะคะก็จะเห็นน้องห่านน้องหงส์น้องเป็ดว่ายน้ำเล่นกันสบายตาฟินมีความสุขสารภาพเลยค่ะเราแยกไม่ออกเลยว่าตัวไหนเรียกว่าห่านตัวไหนเรียกว่าหงส์หรือตัวไหนเรียกว่าเป็ดใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะนอกจากบรรยากาศที่ดีแล้วในหมู่บ้านก็จะมีพิพิธภัณฑ์มีโบสถ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมด้วยค่ะและยังมีร้านขายของที่ระลึกมีร้านกาแฟร้านอาหารพื้นเมืองร้านอาหารตะวันตกให้นั่งสั่งสเต็กจิบไวน์ชมวิวใช้ชีวิต slow life enjoy the moment สุดๆไปเลยค่ะอ
อีกหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการล่องเรือลัดเลาะไปตามคูคลองเพื่อชมวิวรอบๆหมู่บ้านบอกเลยว่ามีความสุขที่สุดอ่ะโดยการล่องเรือจะมีค่าบริการอยู่ที่10 ยูโรต่อคนนะคะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงซึ่งจะเป็นการเที่ยวแบบกลุ่มค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบเที่ยวแบบกลุ่มนะคะเขาก็จะมีเรือให้เช่าขับเองได้ค่ะมีค่าบริการเริ่มต้นอยู่ที่30 ยูโรต่อ2 ชั่วโมงอันนี้จะเป็นแบบเหมาไปทั้งลำเลยค่ะแต่ถ้าเกิดใครรักสบายแบบเรานะคะเราแบบแนะนำให้เช่าแบบกลุ่มจะดีกว่าค่ะเพราะว่าแลดูคนที่เขาเช่าไปแอบลำบากนิดนึงถ้าขับไม่เป็นอย่างนี้เนาะสำหรับใครที่ไปล่องเรือมาแล้วใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่ายังไม่อิ่มอกอิ่มใจอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบอยากเดินเที่ยวแบบว่าชมวิวหมู่บ้านก็ทำได้นะคะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเดินอะไรอย่างเงี้ยอยากมีฟีลแบบมาเนเธอร์แลนด์สักครั้งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยต้องแบบทำตัวเหมือนชาวเนเธอร์แลนด์ก็คือต้องปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยที่นี่นะคะเขาก็จะมีจักรยานให้เช่าคือเหมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาเหมาทั้งวันก็จะอยู่ที่ประมาณ25 ยูโรเนาะก็คือปั่นไปเลยค่ะทุกคนปั่นจนกล้ามขาขึ้นไปเลยก็คือรอบหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะชมวิวไปอย่างเงี้ยอากาศมันดีค่ะมันปั่นแล้วไม่เหนื่อยค่ะแต่ถ้าเกิดแบบใครเป็นสายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากแบบทำคอนเทนต์กรุบๆเก็บๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณ15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่ประมาณ5 ยูโรนะคะเขาก็จะมีให้เช่าเหมือนกันไม่ว่าจะสายไหนอยากจะแบบปั่นทั้งวันหรือจะปั่นแบบทำคอนเทนต์กรุบๆอะไรเงี้ยก็ลองเลือกกันเอานะคะทริคเล็กๆที่เราอยากแนะนำนะคะถ้าใครมีเวลาไม่ค่อยเยอะนะคะเราแนะนำให้ล่องเรือชมหมู่บ้านก่อนเลยค่ะเมื่อมาถึงจะได้เห็นทุกมุมอย่างครอบคลุมแล้วก็เล็งสถานที่ที่เราอยากไปยืนถ่ายรูปเอาไว้ถ้ามีเวลาเหลือค่อยเดินไปถ่ายรูปตรงจุดที่เราอยากถ่ายค่ะแล้วค่อยไปนั่งจิบไวน์ชมบรรยากาศตบท้ายแบบฟินๆและที่นี่ก็คือคีททอนวิลเลจค่ะทุกคนถ้าได้มาเนเธอร์แลนด์แล้วคีททอนวิลเลจเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องแวะมาให้ได้นะคะโอเคค่ะนั่นก็คือคีทฮอนวิลเลจนั่นเองค่ะสำหรับที่ต่อไปนะคะที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวก็คือหมู่บ้านกังหันลมซานเซอร์ซอนโอเคขอแบบพูดเป็นคนไทยแล้วกันเนาะเป็นแบบสำเนียงไทยของเรามันเรียกว่าซานเซอร์ซานนะคะมันก็เป็นหมู่บ้านกังหันลมนั่นเองค่ะที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมมากเหมือนเดิมค่ะเดินทางด้วย High Speed Train นะคะรถไฟความเร็วสูงค่ะตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านกังหันลมโบราณแล้วค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันของเรานะคะฟ้าเปิดท้องฟ้าโปร่งมากสีฟ้าก็คือสีฟ้าค่ะอากาศวันนี้ไม่หนาวไม่ร้อนเย็นสบายเดินชมบรรยากาศได้แบบชิลๆแต่ไม่ได้มีความรู้สึกเหนื่อยเลยเดินได้เรื่อยๆค่ะชมวิวชมนกชมไม้ตามข้างทางแป๊บเดียวก็ถึงสำหรับซานซูซอนนะคะที่นี่คือหมู่บ้านกังหันลมโบราณที่ถูกอนุรักษ์เอาไว้เพื่อเป็นตัวแทนในการบอกเล่าถึงวิถีชีวิตของชาวดัชในอดีตเคยสงสัยกันไหมคะทำไมกังหันลมถึงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์เนื่องจากประเทศเนเธอร์แลนด์ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่มต่ำกว่าระดับน้ำทะเลทำให้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ตลอดชาวดัชก็พยายามที่จะเอาชนะธรรมชาติเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดอยู่ในพื้นที่แห่งนี้จึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานั่นก็คือเจ้ากังหันลมนี่แหละค่ะเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งเดิมทีเขาจะใช้กังหันลมเพื่อช่วยในเรื่องของการวิทน้ำการระบายน้ำการควบคุมน้ำและการจัดการน้ำก็คือใช้ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมเป็นหลักค่ะภายหลังเมื่อสามารถจัดการการควบคุมน้ำท่วมได้แล้วชาวดัชก็ได้มีการพัฒนากังหันลมอย่างต่อเนื่องพัฒนาพวกระบบล้อฟันเฟืองกลไกต่างๆให้ฉลาดมากขึ้นสามารถนำไปปรับใช้กับกระบวนการการผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบดเมล็ดพืชหรือการเรื่อยไม้จนไปถึงการสร้างพลังงานสำคัญอื่นๆที่ใช้ในภาคเกษตรกรและนำไปปรับใช้ในกิจกรรมต่างๆจนทำให้ชาวดัชสามารถเอาตัวรอดและชนะธรรมชาติได้ในพื้นที่ราบลุ่มต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแบบนี้และกลายมาเป็นผู้นำที่หล่อเลี้ยงคนทั้งโลกด้วยเกษตรกรรมปัจจุบันนะคะมีกังหันลมที่เหลือในประเทศนี้จำนวนไม่มากในซานซูซอนจะเหลือเพียง6หลังที่ยังสามารถใช้งานได้แบบดั้งเดิมมุมนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวกังหันลมนะคะ
รอบๆบริเวณหมู่บ้านก็จะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะด้วยค่ะในหมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นฟีลแบบชนบทเป็นหมู่บ้านของชาวนาชาวไร่และเขาก็จะมีโรงนมในหมู่บ้านด้วยนะคะมีโรงงานผลิตเนยผลิตชีสจะบอกว่าชีสที่นี่คืออร่อยมากเลยค่ะทุกคนมีหลายรสชาติให้เลือกด้วยอร่อยแบบอร่อยค่ะอร่อยแบบต้องกินเราชอบมากเลยอะนอกจากนี้ที่นี่ก็มีโรงงานทำรองเท้าไม้ด้วยค่ะรองเท้าไม้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของชาวดัชเป็นรองเท้าที่มีการใช้งานจริงในอดีตและมีประวัติความเป็นมามากกว่า700ปีเลยทีเดียวรองเท้าไม้ของเนเธอร์แลนด์นะคะก็จะทำมาจากไม้ป๊อปล่าค่ะซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งมีคุณสมบัติไม่แตกหักง่ายใส่ตอนหน้าหนาวก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นถ้าใส่ตอนหน้าร้อนก็จะให้ความรู้สึกเย็นในสมัยก่อนชาวดัชเขาก็จะใช้ใส่ในการทำงานไม่ว่าจะใส่ทำนาทำไร่ทำประมงหรืองานอื่นๆซึ่งในอดีตก็จะเป็นรองเท้าไม้ธรรมดาไม่ได้มีลวดลายอะไรแต่ภายหลังก็ได้มีการวาดลวดลายลงไปเพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นค่ะภายในโรงงานเขาก็จะมีการสาธิตวิธีการทำรองเท้าไม้ให้ชมด้วยค่ะBut nowadays it's very easy. You need to see this is fine. อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าไม้ลวดลายต่างๆนะคะน่ารักแต่คือมันแอบหนักแหละมีเป็นคู่เล็กๆแบบพวงกุญแจแบบนี้ด้วยนะคะเอาไว้เป็นของฝากค่ะตรงหน้าโรงงานก็จะมีรองเท้าไม้ยักษ์นะคะให้คนไปถ่ายรูปด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดเอาไว้เล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของวินมิลหรือกังหันลมมีโรงงานผลิตสีโรงงานช็อกโกแลตและก็มีทัวร์ล่องแม่น้ำซานอีกด้วยค่ะส่วนตัวนะคะคือก่อนที่เราจะมาเที่ยวที่นี่ค่ะเราไม่ได้มีความคาดหวังอะไรจากที่นี่เลยค่ะคือแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำไม่ได้อยู่ในแผนเนาะแต่พอมาถึงแล้วอะรู้สึกประทับใจหมู่บ้านแห่งนี้มากแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประทับใจเรื่องอะไรรู้แต่ว่าตั้งแต่มาถึงที่นี่ค่ะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยบอกได้แค่ว่ารู้สึกดีรู้สึกสบายใจและอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์แบบที่เราเจอและที่นี่ก็คือซานซูซอนหมู่บ้านกังหันลมโบราณในประเทศเนเธอร์แลนด์และที่สุดท้ายนะคะที่เราอยากแนะนำเลยก็คือเคอร์เคนฮอฟค่ะเอาจริงๆนะจะว่าที่เนี่ยเป็นนัมเบอร์วันในใจเราก็ได้แต่เราก็มีนัมเบอร์วันหลายๆที่มากเลยค่ะแบบไม่สามารถเลือกได้เลยจริงๆในทริปนี้ยังไงก็ตามนะคะจะบอกเลยว่าเคอร์เคนฮอฟคือหนึ่งในสถานที่ที่ต้องมาให้ได้มาเถอะอยากให้ได้มาสักครั้งหนึ่ง Once in a lifetime อะไรแบบนี้ค่ะสำหรับเคอร์เคนฮอฟนะคะมันคือสวนดอกไม้บนพื้นที่200ไร่เป็นหนึ่งในสวนดอกไม้ที่สำคัญของประเทศเนเธอร์แลนด์และเป็นหนึ่งในสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดของโลกตั้งอยู่ในเมืองลีเซอร์อยู่ทางตอนใต้ของเซาท์ฮอลแลนด์และอยู่ห่างจากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมประมาณ29กิโลเมตรไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสวนดอกทิวลิปดอกไม้ประจำชาติของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่นี่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมตลอดทั้งปีนะคะเปิดให้เข้าชมปีละครั้งเท่านั้นโดยจะเปิดให้เข้าชมในช่วงสปริงหรือฤดูใบไม้ผลิซึ่งก็คือประมาณช่วงเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมของแต่ละปีใครที่จะมาก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะสามารถเช็ควันเปิดปิดได้ทางช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะอย่างของปีนี้นะคะเราก็มาเที่ยวช่วงต้น April ค่ะอากาศค่อนข้างเย็นสบายเลยค่ะในช่วงที่เขาเปิดนะคะบางวันมันก็จะมีฝนตกค่ะถ้าเรามาในช่วงที่มันฝนตกใช่ไหมคะมันก็จะครึมๆนิดนึงแต่ว่าที่สำคัญเลยค่ะอากาศมันจะค่อนข้างหนาวค่ะเพราะว่าในพื้นที่ของเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะมันจะมีลมโกรกอยู่ตลอดเวลาที่ฝนตกค่ะอากาศมันค่อนข้างหนาวตอนที่เราเดินเล่นในสวนใช่ไหมคะมันก็จะถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเพราะว่าฟ้ามันไม่ได้เป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยมันจะครึมๆแต่ถามว่าถ้าเราเห็นแบบในสวนมันก็สวยอยู่นะคะแต่มันจะรู้สึกแบบหนาวมากๆอย่างเราไปแบบมา2วันเนาะคือวันแรกฝนตกแต่วันที่2ก็คือแบบว่าดูสภาพอากาศแล้วก็คือแบบฟ้าโปร่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากแนะนำให้มาวันที่ฟ้าโปร่งมากกว่าค่ะยังไงนะคะถ้าจะมาเราก็แนะนำให้เช็คสภาพอากาศก่อนละกันค่ะจะได้มาในวันที่ฟ้าโปร่งเนอะอย่างวันนี้นะคะเราลองเช็คดูแล้วอะค่ะเป็นวันที่ฟ้าเปิดมีแดดก็เลยเลือกมาวันนี้ค่ะแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะก็คือถ่ายรูปสวยมากคือเราชอบที่ฟ้ามันเป็นสีฟ้าจริงๆอะค่ะมันถ่ายรูปมันแบบมุมไหนก็คือสวยไปหมดเลยในอดีตนะคะช่วงศตวรรษที่15
เคอร์เคนฮอฟเคยเป็นพื้นที่ล่าสัตว์และปลูกสมุนไพรมาก่อนค่ะก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมือไปหลายต่อหลายคนจนกระทั่งในปีคศ 1949 นายกเทศมนตรีเมืองลีเซอร์ได้ใช้พื้นที่แห่งนี้ในการจัดแสดงดอกไม้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมอุตสาหกรรมการเพาะปลูกดอกไม้ในเนเธอร์แลนด์ในฐานะที่เป็นผู้ส่งออกดอกไม้รายใหญ่ของโลกปัจจุบันที่นี่มีนักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมเยียนไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านคนต่อปีเลยค่ะเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะส่วนตัวเราเองคือเราไม่ได้เป็นคนชอบดอกไม้อะไรขนาดนั้นนะคะแต่พอเราได้มาถึงแล้วอะค่ะเราค่อนข้างจะประทับใจมากเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามามันให้ความรู้สึกเหมือนเราเดินอยู่ในสวนดอกไม้ในเทพนิยายอะไรประมาณนั้นเลยค่ะเรารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะดอกไม้ทั้งสวนเหมือนแบบเป็นดอกไม้ปลอมแต่จริงๆมันคือดอกไม้จริงๆนะคะทิวลิปคือดอกใหญ่มากสีสวยมากจะมองยังไงมันก็เหมือนดอกไม้พลาสติกชัดๆเลยค่ะทุกคนแต่มันคือของจริงนะคะมันคือดอกไม้จริงๆคือแบบทำได้ดีมากใครที่จะมาที่นี่นะคะเราแนะนำให้จองตั๋วล่วงหน้าไว้เลยค่ะเพราะถ้ามาซื้อที่หน้างานคือคนจะเยอะมากข้างในนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะหลักๆเลยก็จะเป็นการถ่ายรูปตามบริเวณต่างๆในสวนเลยค่ะจะถ่ายมุมไหนก็คือสวยไปหมดเลยค่ะสวยมากๆสวยทุกมุมบริเวณวินมิลก็จะเป็นพื้นที่พักผ่อนค่ะคนส่วนใหญ่จะชอบมาปิกนิกตรงบริเวณนี้ใครอยากล่องเรือก็ไปล่องเรือได้นะคะมีคาเฟ่ให้นั่งชมบรรยากาศในสวนด้วย วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรารู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน Energy ล้นมากๆเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คุ้มค่ากับการได้มาจริงๆเรามีความรู้ใหม่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับดอกทิวลิปที่เราเพิ่งได้รู้จากที่นี่ค่ะก็คือจริงๆแล้วดอกทิวลิปนะคะมันไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะต้นกำเนิดของดอกทิวลิปจริงๆแล้วมันมาจากประเทศตุรกีหรือตุรเกียค่ะจุดเริ่มต้นของมันก็คือท่านสุลต่านได้รับบริจาคหัวดอกทิวลิปให้กับสถานเอกอัครราชทูตออสเตรียซึ่งต่อมาก็ได้ถูกส่งต่อให้ชาวดัชและได้มีการปลูกดอกทิวลิปดอกแรกในเนเธอร์แลนด์เมื่อปีคศ 1593 และด้วยความยูนิคของรูปร่างของดอกทิวลิปก็ทำให้เป็นที่สะดุดตาจนทำให้ดอกทิวลิปเป็นที่โด่งดังเป็นที่รู้จักและกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์เรียกง่ายๆนะคะว่าเกิดในตุรกีและเดินทางมาเดบิวต์จนมีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองค่ะดอกทิวลิปในสวนเคอร์เคนฮอฟนะคะก็มีอยู่หลายชนิดค่ะเรียกได้ว่าแทบจะมีทุกชนิดเลยค่ะแต่ละชนิดก็จะมีความงามแตกต่างกันไปค่ะนอกจากดอกทิวลิปนะคะที่นี่ก็จะมีดอกไม้ชนิดอื่นๆด้วยค่ะมีซากุระลิลลี่แล้วก็อีกหลายๆดอกไม้เลยที่เราไม่รู้จักสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะก็ไม่ได้ลำบากเลยค่ะมาได้ง่ายมากสะดวกมากแล้วก็มาได้หลายวิธีด้วยค่ะยังไงสามารถหาอ่านได้ตาม Google ได้เลยนะคือใน Google ใช่ไหมคะเขาก็จะมีวิธีการเดินทางมาที่นี่ได้แบบหลากหลายมากเลยค่ะมีคนรีวิวไว้เยอะมากขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาจากที่ไหนยังไงลองเข้าไปหาดูได้ค่ะว่าเราสะดวกจะเดินทางมาจากที่ไหนนะคะนอกจากเคอร์เคนฮอฟนะคะในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเขาก็ยังมีสวนดอกทิวลิปอื่นๆให้ชมด้วยเหมือนกันคือสวยเหมือนกันเลยค่ะเอาไว้โอกาสหน้าเราจะมาแนะนำสวนดอกทิวลิปอื่นๆให้รู้จักกันนะคะยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวเคอร์เคนฮอฟกันสักครั้งนะคะเราว่าทุกคนจะต้องประทับใจมากๆเหมือนที่เราประทับใจแน่นอนเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใช้ชีวิต1 เดือนในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะวันนี้เดี๋ยวไปกันก่อนนะพบกันใหม่ EP 2 ค่ะบ๊ายบายค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะไว้พบกันใหม่นะ